บ้านเมืองสงบสุขเราก็อยู่ให้มันครบวาระไปก็เท่านั้นเองนะอย่าให้มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรขึ้นมาให้มันเสียหายก็แล้วกันบ้านเมืองคนที่จะเป็นไส้ศึกยุได้จะต้องอยู่ใกล้ชิด1-3อยู่ใน3 ปเนี่ยจะต้องเป็นคนใกล้ชิดเป็นใครตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวละนะครับกำลังให้เรื่องไก่กำจัดละนะครับกำจัดมีหลายวิธีนะทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมนะครับหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูจะดำเนินการอย่างไรและไปลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมบอกไว้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นศูนย์มันเป็นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้หรือไม่ที่ผ่านมามันฟลุกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นจริงตอนนี้นะครับยาวนะครับตอนนี้คงชัดแล้วนะเรื่องของการลงพื้นที่เบาลงซาลงในเขตพื้นที่ต่างๆบางคนเข้าใจบางพรรคเข้าใจว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของพลังประชารัฐนะมันเกิดอะไรขึ้นไปมานะฮะเรืองไกรนะฮะก็จะไปร้องเอาผิดนะฮะสามมิตรนะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีเรื่องของจริยธรรมนะฮะหลังจากมีข่าวลือว่าจะไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยจะแตกออกจากพรรคพลังประชารัฐไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ทำอะไรบ้างเคลื่อนไหวอย่างไรการเมืองมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันความเหมาะสมไม่ได้คุยก็เหมาะสมก็ดูสถานการณ์เหมาะสมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเหมาะสมคืออะไรความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะความขัดแย้งต่างๆลดลงนะเพราะต้องเป็นห่วงประเด็นความมั่นคงความมีเสถียรภาพของบ้านเมืองเนี่ยมันต้องมาก่อนนะเมื่อไรที่มีความพร้อมก็เลือกตั้งไปนะก็แต่สุดแล้วแต่ประชาชนจะเลือกใครนะก็ไปหามาสิหาไหมผมไปถามคนที่เกี่ยวข้องมาว่าทำไมบ้านเมืองจะสงบมันพร้อมจะเลือกตั้งอะไรได้บ้างไปว่ามาต่อไปมีไหมก็ใช่สิก็บอกแล้วว่าเลือกตั้งปี65ใช่ไหมนะปีนี้ปีอะไร64ก็65เลือกตั้งสถานการณ์ต้องมีความพร้อมไงสงบเรียบร้อยต่อตีกันไปมันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะมีอะไรอีกก็ผมยังอยู่ในการเป็นรัฐบาลอยู่ไม่ใช่เหรอก็ใช่ดิก็เขากรอบกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอผมจะอยู่ไป67ได้ไหมล่ะไม่ได้ก็66ก็จุดยอดถ้าบ้านเมืองสงบสุขเราก็อยู่ให้มันครบวาระไปก็เท่านั้นเองนะอย่าให้มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรขึ้นมาให้มันเสียหายก็แล้วกันบ้านเมืองมันจะไปได้ผมก็ทำอะไรหลายอย่างไว้แล้วนะไม่ได้ทำเพื่อวันนี้เพื่อคะแนนเสียงของผมด้วยซ้ำไปผมทำให้กับประชาชนประเทศชาติมีแผนงานอนาคตไปเยอะแยะไปหมดนะก็ลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันก็ต้องเป็นนายกมาจากการเลือกตั้งนะก็เป็นทางการเมืองใช่ไหมผมเป็นทหารอยู่ป่ะล่ะทหารก็เสียแล้วนะแล้วไงให้ผมต้องลดยศตกไปไงตัดยศต่อยศที่ประธานผมนะกระบวนการวิเคราะห์ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นพลเอกประยุทธ์ก็มาสปีดไปลงพื้นที่ตามพื้นที่ต่างๆเดินสายในพื้นที่สีแดงโดยเฉพาะอุดรเนี่ยเดินมาแล้วเป็นพื้นที่ของทักษิณซึ่งก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงก็มารอรับหนีไม่พ้นนะพลเอกประยุทธ์ต้องเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่มาอยู่นานๆนะสัก1 อาทิตย์นะฮะมาดูกันอาทิตย์2 อาทิตย์นะมาดูกันนะว่าพื้นที่อิทธิพลของทักษิณเขตอิทธิพลของเสื้อแดงนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะเอาอยู่หรือเปล่าฮะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเดินทางไปได้ทุกพื้นที่จากครม.สัญจรก็ต้องทำเพื่อแสดงศักยภาพ
การประกาศชัดเจนนะฮะตอนนี้พลเอกประยุทธ์บอกแล้วจะอยู่จนถึงปี 2566 เดือนมีนาคมครบรอบนะเลือกตั้งนะฮะเดือนมีนาคม 2566 เว้นแต่จะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับเอาละนั่นคือหลักละที่เกิดขึ้นฝั่งเขาทำยังไงก็พยายามจะทำเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างนี้ผมบอกไว้เอาคนไปขับไล่ทำร้ายข่มขู่ไปล้อมทำคลิปวิดีโอไปเกณฑ์คนมาจากไหนเพื่อพยายาม discredit หรือลดความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเขามีสันดานแบบนี้การกระทำแบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสื้อส้มกลุ่มคนเสื้อแดงก็รู้อยู่แล้วใครเป็นผู้บงการของกลุ่มการเมืองเหล่านี้มีเจตนาเพื่ออะไรโดยภาพรวมในเชิงงานสังเคราะห์เขาไม่มีศักยภาพละที่จะมาสู้มาทำอะไรการปูนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ทำได้เยี่ยมเลยนะต้องยกมือให้ลุงป้อมนะก็บอกว่าพอนักข่าวจะบอกเอาผิดในนามพรรคได้มา 4,500 แห่งจาก 5,400 แห่งตีประมาณ 80% เนี่ยพลังประชารัฐกวาดเรียบองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนักข่าวก็ไปจี้บอกเขาก็ลงในนามส่วนตัวในนามของสมาชิกพรรคก็สามารถจะทำได้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เบื้องหลังก็ให้นฤมลกับธรรมนัสลงไปในการดำเนินการประสานงานกระชับอำนาจนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปหนีไม่พ้นนะฮะก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครแต่ผมเรียนย้ำว่าตอนนี้นะครับกรุงเทพมหานครนะก็ต้องดูว่าถ้าพร้อมก็เลือกไปพร้อมก็เลื่อนในขณะที่ประชาธิปัตย์ พี่องค์อาจครั้งไพบูลย์นะครับก็พยายามที่จะให้มีการเลือกตั้งให้ได้ประชาธิปัตย์ลงตอนนี้ก็แพ้ไม่มีทางไม่มีทางพูดตรงๆไม่มีทางเลยนะครับแพ้ราบคาบแล้วมีแพ้ธรรมดาแพ้ราบคาบเลยนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าไม่พร้อมอย่าไปเลือกนะครับเอาพร้อมนะฮะที่จะเร่งว่าต้องมีการเลือกตั้งทันทีโน่นนี่นั่นมันยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆนะครับเลือกตั้งเมื่อพร้อมเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยทำการเลือกไม่งั้นมันจะแพ้ยาวเหยียดนะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งทำไมเรืองไกรฮึดไปร้องสามมิตรพลังประชารัฐแตกกันอีกแล้วเหรอมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองอีกแล้วพลังประชารัฐในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนมาโดยตลอดนะบอกว่าหลักที่ฝ่ายเขาใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่าแบ่งแยกศัตรูนะครับแบ่งแยกศัตรูจะมีกลยุทธ์ที่สำคัญในภาคปฏิบัติการมี3กลยุทธ์ที่3กลยุทธ์แรกคือกลยุทธ์ไส้ศึกนะครับกลยุทธ์ที่33ของตำราซุนวูนะครับชื่อว่ายืมดาบฆ่าคนนั่นหมายความว่าให้คนไปเป็นไส้ศึกยุยงปลุกปั่นภายในพรรคที่ผ่านมาก็พยายามจะยุให้พลังประชารัฐแตกกันเองยุให้3 ป.แตกกันเองยุว่าพลเอกประวิตรจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรียุจะต้องคว่ำพลเอกประยุทธ์ให้ได้เพื่อให้พลเอกประวิตรได้มีแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับแล้วก็ยุให้ประชาธิปัตย์พรรคร่วมรัฐบาลแตกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกย่องเชิดชูอนุทินมีคะแนนเสียงดีจะเป็นนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีทำโพผีออกมาเรื่อยยุให้แตกกันเองคราวนี้ถึงคิว3 มิตรก็ไปยุ3 มิตรอีกไอ้3 มิตรต้องแตกกันเอง3 มิตรต้องย้ายมาเพื่อไทยนะครับจึงเป็นที่มาของเรืองไกรฮึดจะไปร้องล่ะเรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรมที่มีการปล่อยข่าวลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าคนที่จะเป็นไส้ศึกยุได้จะต้องอยู่ใกล้ชิด1-3อยู่ใน3 ป.เนี่ยจะต้องเป็นคนใกล้ชิดเป็นใครตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวละนะครับกำลังให้เรืองไกรกำจัดละนะครับกำจัดมีหลายวิธีนะทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมนะครับหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูจะดำเนินการอย่างไรและไปลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมบอกไว้ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นศูนย์มันเป็นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้หรือไม่ที่ผ่านมามันฟลุกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นจริงตอนนี้นะครับยาวนะครับตอนนี้คงชัดแล้วนะเรื่องของการลงพื้นที่
เบาลงซาลงในเขตพื้นที่ต่างๆบางคนเข้าใจบางพรรคเข้าใจว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับเกิดขึ้นจะมีการยุบสภาจะมีการลาออกตอนนี้ยังไม่ยุบสภาไม่ลาออกไม่ปรับคณะรัฐมนตรีนะครับเตรียมพร้อมการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครถ้าพร้อมก็เลือกไม่พร้อมก็ไม่เลือกส่วนนฤมลกับธรรมนัสนะครับถ้าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเขาทำและประสบความสำเร็จอีกนะก็ควรคืนตำแหน่งให้เขานะทั้งสองท่านกลับเป็นรัฐมนตรีช่วยนะทั้งสองตำแหน่งในโควต้าของพลังประชารัฐต่อไปนะครับส่วนเรื่องของเอาผิด3มิตรก็ลองพิจารณาดูฮะมันจะทำให้วงแตกหรือไม่แต่ถ้าถึงขั้นมีความจำเป็นก็ต้องล็อกตาสังไว้มัดตาสังไว้นะครับก็มีความจำเป็นตอนนี้การเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายฮะลึกซึ้งนะครับก็ใครสนใจการเมืองฮะอยากจะเลยเป็นนักการเมืองอยากจะลงพรรคการเมืองต้องศึกษานะฮะไม่ใช่โอ้ยดูการเมืองแล้วชอบการเมืองจะไปลงเลือกตั้งโอ้โหอาหารนะอาหารนี่ผมเรียกว่าเลยอาหารเป็นอาหารของสรรพสิ่งสรรพสัตว์นะครับถ้าไม่มีความรู้เรื่องการเมืองอย่างลึกซึ้งอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเด็ดขาดฮะเพราะการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ยอมรับนะครับว่าเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วเพราะทุกอย่างมันฟูบางคนวิเคราะห์โอ้ยพลเอกประยุทธ์กำลังแบบไม่ใช่คนเรื่องไม่ได้พูดเอาใจนะแต่พูดความจริงมันคนละเรื่องนะฝ่ายซ้ายไม่มีศักยภาพจะเดินสู้ละเดินอะไรก็ล่มเดินอะไรก็ล่มจะปลุกนั่นปลุกนี่ก็ล่มหมดนะฮะไม่มีศักยภาพในการต่อสู้เพราะแม่นยำในยุทธศาสตร์นะครับแต่แล้วก็ตามในเดือนธันวาคมนะมันจะมีทั้งร้ายทั้งดีควบคู่กันไปโควิด -19 มีโอกาสกลับมาหนักขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสหลังคริสต์มาสกับหลังปีใหม่นะนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเกิดอะไรขึ้นกับในพลังประชารัฐนะครับในหัวข้อวันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกำลังดำเนินการขจัดไส้ศึกนะครับส่วนใครพูดทุกวันพลเอกประยุทธ์แต่กับธรรมนัสแต่กับบิ๊กป้อมซึ่งเป็นอยู่ในพลังประชารัฐก็คงต้องได้รับผลกรรมเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายพลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดานขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยามเฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าขวานทองปรองดองไฟทำดีสามัคคีอยู่สมเย็นเรื่องระเบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยามบ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่าพวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไลเพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขาก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอารบไม่หวั่นใครม
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไปเพราะฉะนั้นเราควรแปรเปรมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้นแม้กระนั้นยังรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนโอ้ยนอโอ้ฟังก่อนฝันทั้งหลายพี่น้องไทยทินสยามเฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามฝากหวานทอง รองดองไฟทำดีสามัคคีอยู่สมเย็น เรื่องระเบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยาม อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเชิดธงไต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน เรื่องระเบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮาภูมิใจหักไทยเมืองสยาม